คุณเป็นคนคิดมากไหมคะ ถ้าคิดปุ๊บให้รู้ว่าคิด เห็นว่าคิด แต่เราจะไม่ปรุง ปรุงคืออะไรอ่ะ ปรุงคือการไม่คิดทั้งดีหรือร้าย เช่นว่า คิดถึงความผิดพลาดในอดีต เราจะรู้สึกทุกข์ใจมาก เราต้องแค่เห็น อย่าไปปรุงมัน ถ้าเราปรุง เราก็จะมองว่า เราแย่มาก เรามันเป็นคนไม่ดี เพราะมันจึงทำให้เป็นแบบนั้น หยุดปรุง แค่เห็นว่าคิดพอ ค่อยๆฝึกไปนะคะ แล้วเราจะค่อยๆเห็นว่า พอเราเห็นทุกข์ เราจะปล่อยมันเอง เมื่อใจเราปล่อย ใจเราจะเบา เราไม่ยึด ก็คือเราไม่ทุกข์ อาจจะเป็นธรรมะสักหน่อย แต่ทำบ่อยๆช่วยได้มาก ยังคิดไม่หยุด ใจดีกับ